Welcome to Parisy Channel Parisy Finver จ้ะเมื่อนี้เข้ามาใส่เนาะป้าวันนี้เข้ามาสวนการ์เด้นอะไรสักอย่างนึงนี่แหละแบ็กยาร์ดคาเฟ่ที่แก้บ้านเราเนี่ยแหละก็เลยมาลองเปิดครับเห็นรีวิวมาจาก TikTok เลยตัวนึงก็เลยว่าอยากลองมาสัมผัสบรรยากาศอะไรนึงว้าวป้าแล้วเขาสามารถเห็นอย่างแนอยู่นี่ค่ะสามารถเป็นอย่างได้อยู่คาเฟ่ตัวนี้ก็มาเห็นต้นข้าวนะเห็นต้นมะพร้าวเนาะอันดับแรกก็จะเห็นคาเฟ่นี่เดี๋ยวจะหน่อยแล้วให้แดดลงต้นอ่อนก่อนแล้วจะพาไปดูสัตว์แน่บ๊ายบายดิฮัลโหลนี่ชื่อทำไมเด้อเดี๋ยวกันฮัลโหลเอาไม่ก็ได้เลยบีบแม่อันนี้คือบรรยากาศคาเฟ่เนาะพี่แพริสเป็นโตอย่างนี้ลูกไปเดี๋ยวแพริสจะพาทุกคนไปเบิงโตเต่าเด้อตัวเทิร์เทิลบรรยากาศดีแพริสกำลังจะย่างไปเบื้องโตสัตว์นอทุกคนอันนี้เป็นโตสัตว์ย่าง faster เด้อ because it's so hot ว่าหลายจักรยานไป What is that เต่าลูกมาเบิ่งก่อนนะเบิ่งอันนี้เป็นโตอย่างนี้เต่าเป็นบ่ตัวเต่าอยู่ไหนฮะน่ะลูกเห็นบ่ Say hello to turtle please จะว่าจะอยากหักกับเต่าบ่เดี๋ยวชิเต่านอนเต่านอนแช่น้ำมันฮ้อนหลายมันฮ้อนได้ก็แช่น้ำด้วยโอ้ป้ายผลิตกับฮ้อนหรอโอเคตัวยังหันภาษาอังกฤษว่าจังไดบ้องแหงเน่แลบิดตัวเต่าดิภาษาอังกฤษว่าจังไดแม่นยังก็ปีหน้ามาใส่กล้องทำไมมีฟังเนี่ยโอเค and what is thisตัวสีขาว rabbit โอเค so we move to the next ไปย่างไปต่อเขาสิไปเบิ่งตัวอื่นว่าอันนั้นเป็นตัวอีหยังเขากะจิไปย่างไปเบิ่งตัวนกยุงพีคอกเป็นบ่ป๊าเฮลิตัวนกยุงภาษาอังกฤษว่าจังไดก็ตัวอย่างนี้พีคอกย่านกยุงเอ้าเสียงไงแพะลูกเสียงแพะโอเคอันนั้นมันเสียงแพะโอเคมีแต่ซ้ำนี้คันสั้นเฮากะสิได้ขอบายบายก่อนลูกเซบายบายแดกพี่นาลูกปีนมาเซบายบายแดกบายบายไปก่อนเด้อฮ้อนหลับบายบายกันเด้อบ๊ายบายคนเด้อบ๊ายบายเน่บ๊ายบาย